สวัสดีเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรวิฝรั่งอีกครั้งหนึ่งค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะเพชรจะพาเพื่อนๆไปดูอพาร์ตเมนต์ที่เพชรเพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึงเดือนนะคะเป็นอพาร์ตเมนต์ในจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียได้ยินเสียงไหมเสียงปุ๊ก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 เกิดอะไรขึ้นมาดูsatu hari Selesai. Satu. tahu Dua. dua hari Satu. satu hari oke หลังจากพักอาศัยได้1 อาทิตย์เราจึงทราบว่าห้องน้ำเล็กนี้นะคะพื้นไม่ราบเอียงหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วน้ำไม่ระบายลงท่อค่ะขังเป็นน้ำตกอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ช่างกำลังออกไปทานข้าวเที่ยงกันนะเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันว่าทำไปถึงไหนแล้วเขาก็เก็บของลงไปบ้างนะจากตอนแรกที่ว่าของอยู่ตรงนี้เยอะเลยเราเข้าไปดูช่างได้ฉีดน้ำแล้วน้ำก็ไหลเอียงลงท่อไปมีการใส่พื้นใหม่นะพื้นนี่ตัดสำเร็จมาเลยท่อมองเห็นชัดเลยครั้งนี้ว่าพื้นเอียงไปขั้นตอนต่อไปคิดว่าคงจะเป็นการฉีดซิลิโคนหรือเอาปูนมาฉาบขอบเพื่อไม่ให้น้ำซึมลงไปด้านล่างเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยทีเดียว1 เดือนนะที่เราคอยตอนนี้เพชรก็เข้ามาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่ได้ประมาณ1 เดือนแล้วนะคะค่าน้ำค่าไฟเดือนแรกมาแล้วเราย้อนกลับไปดูวันแรกที่ย้ายเข้ากันก่อนค่ะอาริจุมอาสซายาปินดาอพาร์ตเมนต์ด้านหน้านี้นะเป็นของประมาณ10 กล่องที่ต้องอันแพ็คแล้วมาดูด้านหลังนี้กัน กระเป๋าประมาณ10 ใบเดี๋ยวจะต้องแกะของอันแพ็คทั้งหมดเลยกระเป๋า10 ใบได้เดี๋ยวจะต้องเรียงเข้าที่10 กว่าใบนะนี่คือโซนรองเท้าที่เราจะจัดเตรียมลิฟต์อยู่ตรงนี้เข้ามาโซนทีวีของเดี๋ยวจะจัดหน้าตาจริงๆจัดเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ านไป2 ชั่วโมงตอนนี้แบบว่าปวดหลังมากแต่แฮปปี้มาก
ห้องมันกว้างดี ตอนนี้สภาพแบบดูไม่ได้เต็มช่วงอาทิตย์แรกของการเข้ามาอยู่นะคะ เป็นช่วงที่ต้องเซตระบบใหม่หมดเลยเพราะเพชรเป็นผู้เช่าคนแรกที่เข้าอยู่ในอพาร์ตเมนต์ห้องนี้ค่ะ เตาแก๊สเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้ารวมทั้งแอร์ระบบไฟต่างๆจึงทำให้มีช่วงหนึ่งนะคะเมื่อเดือน2 เดือนก่อนเพชรได้หายไปจากช่อง YouTube เลยเพราะว่าต้องใช้เวลากับการเฝ้าดูช่างนะคะ อย่างช่างแก๊สเนี่ยใช้ช่างข้างนอกนะคะช่างห้องน้ำก็ใช้ช่างข้างนอกค่ะแก๊สที่นี่จะมี2 โซนด้วยกันโซนในห้องนั่งเล่นเป็นแก๊สแบบว่าถังใหญ่เลยนะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือครัวด้านนอกนี่แก๊สตัวนี้ไม่สามารถเปิดได้ช่างก็มาเซตติ้งให้ใหม่ค่ะเพื่อนๆอีกหนึ่งช่างก็คือช่างไฟค่ะปัญหาคือไฟเปิดได้แต่ปิดไม่ได้นะคะช่างก็มาเจาะเพดานต่อสายไฟทำสวิตช์ไฟใหม่ทาสีใช้เวลาทั้งวันเช่นกันค่ะวันนี้เพชรจะออกไปด้านนอกนะเพื่อนๆต้องทาปากหน่อยเดี๋ยวพกไปด้วย เพราะว่าชอบสีนี้มากที่สุดอ่ะไปข้างนอกกันยังเพื่อน พอจิบแล้วมันรู้สึกแบบมันสวยเขาตั้งใจอ่ะพี่เพชรสวยเนาะอันนี้สีมันสวย เนี่ยหนูก็เลยชวนพี่เพชรมาร้านเนี้ยนะร้านนี้มันทำกาแฟสวยยาสีฟันคอนเกตมีหลายรสชาติรุ่นใหม่ ใช้ดีสดชื่นป้องกันเหงือกและฟันได้อย่างดี หน้าฝนของอินโดนีเซียเริ่มแล้วค่ะเดือนพฤศจิกาไล่ไปธันวาจนกลางปีหน้าเลยค่ะ โซนที่เพชรอยู่นี่เรียกว่าเซาท์จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียจะแบ่งโซนนะคะโซนจาการ์ตาเหนือใต้จาการ์ตาตะวันออกจาการ์ตาตะวันตกเพชรอยู่เซาท์จาการ์ตาเราจะไปดูด้านล่างก่อนเพชรเตรียมของเรียบร้อยแล้วมีกระเป๋าเพื่อจะลงไปรับผ้าด้านล่างของตึกมีร้านซักรีดค่ะเพื่อนๆเราจะไปดูกันว่าด้านล่างของอพาร์ตเมนต์เซาท์จาการ์ตาเนี่ยโซนชาราดาเป็นอย่างไรไปดูกันสิ่งแรกที่เพชรชอบมากๆเลยก็คือลิฟต์ส่วนตัวด้านหลังนี่ค่ะเพื่อนสามารถลงไปลานจอดรถไปล็อบบี้แล้วก็เข้าถึงห้องของเราได้เลยเป็นการสะดวกสบายสำหรับเวลาเราซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาเราจอดร้านจอดรถกดลิฟต์ขึ้นไปถึงห้องเราเลยค่ะเพื่อนโซนด้านหน้านี้ก็โอ่งโถงค่ะใส่รองเท้าได้เยอะเลยตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไป P1 ลานจอดรถที่นี่มี P1 P2 P3 P4 P5 ลงชั้นใต้ดินหมดเลยลานจอดรถของตึกนี้ลงไปถึง5 ชั้นเลยเพื่อนเสียวมากลานจอดแบบว่าสไลด์โค้งเสียวจริงมีทั้งหมด35 ชั้นอินโดนีเซียส่วนใหญ่นิยมทำลานจอดรถลงไปข้างล่างมีกล่องจดหมายอยู่ข้างล่างนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ P1 มีลานซักรีดมีลานจอดรถตึกนี้การจอดรถจะระบุไว้เลยว่าช่องจอดประจำของเราอยู่เลขที่เท่าไหร่เป็นการระบุตำแหน่งชัดเจนของเพชรจอดอยู่ P3 ต้องลงไป3 ชั้นเราไม่สามารถจอดลานจอดรถของคนอื่นได้นี่ลานจอดรถ
ก็จะมีที่นั่งแบบนี้เพื่ออะไรนี่คือที่นั่งสำหรับคนขับรถประชากรส่วนใหญ่ในอินโดนีเซียเป็นที่นิยมมากสำหรับการมีแม่บ้านมีคนขับรถคอนโดที่มี2ห้องนอน3ห้องนอนส่วนใหญ่จะมีแม่บ้านแล้วก็มีคนขับรถนะคะเพื่อนๆเพราะว่าค่าแรงของอินโดนีเซียยังอยู่ระดับที่สามารถจ้างได้นี่คือลานจอดรถที่พูดถึงลงไปทั้งหมด5ชั้นเพื่อนมาดูกันเสียวไหมล่ะตึกนี้ยังไม่เสร็จ 100% นะเสร็จไปแล้วประมาณ 70% ยังมีอุปกรณ์กระเบื้องการก่อสร้างอยู่ที่นี่นู่นไปร้านซักรีดฮะ besokโอเค มารับผ้านะยังไม่เสร็จเลยพรุ่งนี้ร้านเห็นแจ็คเก็ตแล้วผ้ายังไม่เสร็จนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่สิ่งที่ชอบที่2ของตึกนี้นะคะบริเวณล็อบบี้ทำแบบว่าเพดานสูงมีพื้นที่โปร่งโล่งมากเลยกับเพื่อนๆและมีร้านสะดวกซื้อออนฟาร์มาร์ค่ะตั้งอยู่ที่โซนล็อบบี้ของคอนโดอพาร์ตเมนต์นี่คือข้อที่3ที่เพชรชอบอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็คือมีลู่วิ่งประมาณ300เมตรค่ะเดินไปกลับก็600เมตรเป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะเพื่อนๆร่มเงาของสวนด้านหลังของอพาร์ตเมนต์ที่เพชรอยู่เนี่ยให้ความร่มรื่นมากเลยช่องลมด้านหลังนี่นะคะลมเย็นสบายไม่มีความรู้สึกร้อนจนแสบไหม้อะไรเงี้ยไม่มีความรู้สึกนะคะเดินวนอยู่ 2-3 รอบแล้วได้ความรู้สึกถึงลมโชยเสียงน้ำเสียงบรรยากาศโดยรอบแล้วรู้สึกว่าเหมือนอยู่คอนโดอยู่ในกลางกรุงจาการ์ตาแต่ไม่รู้สึกถึงความอบอ้าวแออัดเลยค่ะด้านหลังนี่ไงนี่แหละอพาร์ตเมนต์ที่เพชรพูดถึงเนี่ยนะคะราคาเช่าอยู่ที่ไปวางที่ไทยนะแล้วบอกว่านี่คือขนมอินโดนีเซียเพื่อนๆต้องไม่เชื่อแน่เลยเพราะว่ามันหน้าตาเหมือนกันมาก6 ลูกราคาอยู่ที่ 16,000 รูเปีย6 ลูกตอนแรกก็ไม่รู้นะว่ารสชาติจะเหมือนไทยไหมพอกินเข้าไปมาดูเหมือนไทยมากเหมือนจนน่ากลัวขนมอินโดนีเซียหน้าตารสชาติ 99.9 เหมือนไทย
น้ำแตกในปากเลย อร่อยถามมาว่ามีแต่ข้อดีแล้วข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือตึกนี้โลเคชันนี้นะคะ เลี้ยวขวาลอดใต้สะพานได้เท่านั้นนะคะ ถ้าจะไปทางซ้ายนี่ไม่ได้เลยเพราะติดมอเตอร์เวย์หรือว่าทอลเวย์ค่ะเพื่อนๆข้อเสียอีกหนึ่งข้อก็คือไม่มีห้างช้อปปิ้งมอลล์ที่อยู่ใกล้กับอพาร์ตเมนต์เลยค่ะเพื่อนๆแต่ข้อดีอื่นๆเดี๋ยวตามมาคลิปหน้าแน่นอนค่ะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอที่เพชรนำเสนอนะคะ นี่คืออพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในงบประมาณที่เพชรสามารถจ่ายได้นะคะ แต่ก็ยังมีอพาร์ตเมนต์มากมายที่มีราคาสูงกว่าไฮคลาสปาร์คในคลิปวิดีโอนะเพชรมีโอกาสได้ไปเยือนอพาร์ตเมนต์6 ดาวของคนไทยในอินโดนีเซียจะนำภาพและวิดีโอมาแบ่งปันกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านอนหลับฝันดีค่ะเพื่อนๆ